สวัสดีครับผม LK Auto นะผมวันนี้รีวิวนะฮะงานติดตั้งนะผมชุดแปลงตัว Daytime Running Light นะครับผมเป็นไฟหลีเวลากลางคืนนะครับเดิมๆนะครับเส้นที่เห็นอยู่เป็น Daytime ตัวนี้นะฮะเวลาที่เราเปิดไฟนะครับหรือเปิดไฟหลีนะฮะเส้นนี้จะหายไปนะครับผมในตัว Fortuner MC 2020ใหม่นะครับผมตัวนี้จะหายไปตกมาอยู่ด้านล่างนะครับแต่ตอนนี้เราเพิ่มเติมตัวนี้นะฮะเวลากลางคืนเปิดไปนะครับผมแสงไฟจะดรอปลง 50% นะครับผมแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างก็ยังติดอยู่เหมือนเดิมนะครับตอนนี้แสงไฟจะดรอป 50% แล้วก็เพิ่มความสวยงามเวลากลางคืนแบบนี้ให้กับตัวรถด้วยนะครับผมจะไม่แสบตาไม่รบกวนเพื่อนร่วมทางนะครับตรงนี้นะครับอัพเปิดไฟหน้านะครับเปิดไฟหน้าก็ยังติดอยู่นะครับเวลากลางคืนนะครับผมเปิดไฟหน้าก็ยังมีไฟตัว Daytime ตัวนี้ติดอยู่แต่เป็นไฟหลีนะครับดรอปลง 50% นะครับผมปิดไฟให้หมดครับเนี่ยนะครับผมก็ตัวที่เห็นอยู่ตัวนี้จะเป็นเดย์ไทม์นะฮะจะมีความสว่างมากเวลากลางคืนนั่นเองเวลากลางวันนั่นเองนะครับผมท่านใดสนใจที่จะติดตั้งเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามที่เอาเครือของเราได้เลยนะครับสวัสดีครับ